ตอนนี้ก็มาคุยกับน้องดีมต่อนะครับเรื่องของอินทีเรียเดี๋ยวให้ดีมเริ่มเล่าเลยดีกว่าเอาตรงบริเวณโถงบันไดเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมีการใช้วัสดุหลากหลายเลยแล้วก็มันมีการเปลี่ยนวัสดุพื้นด้วยนะใช่ค่ะตรงนี้นี่มีการออกแบบเป็นยังไงบ้างครับคือเริ่มจากโถงบันไดทั้งหมดเนี่ยเราตั้งใจให้เป็นภาพรวมของบ้านเนี่ยเป็นโมเดิร์นอีแกนใช่ไหมคะพี่แก๊ปแล้วก็เลยมีการเปลี่ยนวัสดุเนื่องจากว่าโซน common space เราจะใช้เป็นพื้นแนวกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะซึ่งบันไดเนี่ยก็เป็นเหมือนบันไดพิเศษที่ทำมาเฉพาะเป็นบันไดเลยกระเบื้องตัวนี้ใช่มันเป็นยังไงฮะคือมันจะเป็นตัวฉากที่ทำมาจากโรงงานที่ต่างประเทศเลยค่ะแล้วก็มาติดตั้งมีทั้งความแข็งแรงแล้วก็เหมือนกับสมูทกับลายต่างๆที่เราเลือกมาก็คือหมายความว่าลูกตั้งกับลูกนอนเนี่ยฉากมาแบบนี้เลยใช่แล้วก็เอามาสวมเข้าไปใช่ค่ะอันนี้คือจากต่างประเทศเลยนะใช่ค่ะอันนี้ก็คือที่เล่าอยู่ก็คือในส่วนของชั้น1ที่ขึ้นมาชั้น2 common space ค่ะพอปรับสเต็ปขึ้นมาจะเป็นตั้งแต่ชั้น3ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยจะเป็นโซนของ private area แล้วข้างบนเริ่มเป็นห้องนอนก็จะปรับขึ้นมาเป็นตัวไม้ใช่อันนี้ก็เลือกเป็นไม้สีเข้มเลยมันเป็นไม้อะไรคะดิอันนี้จะเป็นไม้ compound wood ค่ะแต่ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไม้สักจริงๆส่วนตัวข้างในเนี่ยก็เป็นไม้ solid เหมือนกันค่ะใช่ซึ่งจะมีความทนทานเทียบเท่ากับ solid wood เลยแต่ก็คือเหมือนมันแยกส่วนกันนะคือแสดงว่าด้านในเป็น solid wood แต่เป็น solid wood ที่ชิ้นค่อนข้างเล็กแล้วนำมาต่อกันใช่นำมาประสานกันครับอย่างโถงบันไดเนี้ยก็จะเป็นความชาเลนจ์ของการออกแบบก็คือเหมือนมีความโปร่งโล่งแล้วก็รวมตัวกับปาร์ตี้ต่างๆเช่นการที่เราใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่ในการปูมันมีความยากอยู่แล้วเราก็ยังมีการซ่อนไฟแบบนี้ที่ผนังอีกในแต่ละขั้นค่ะก็เลยต้องมีสเต็ปการทำงานที่ค่อนข้างเป๊ะแล้วก็มีวัสดุที่ทั้งเป็นไม้และกระเบื้องซึ่งดีเทลมันจะต่างกันเลยใช่ค่ะแล้วก็ที่งานหินก็คือตัวกระจกเปลือยตัวนี้ใช่ที่จะดีไซน์ยังไงให้ดูคลีนแล้วก็มีตัวเกาะยึดที่ปลอดภัยแน่นหนาแต่ว่ายังดูโมเดิร์นอยู่ค่ะครับอย่างนี้เราก็ดีไซน์ตัวยึดไปอยู่ด้านล่างนะซึ่งมันก็ทำให้ด้านบนมันดูคลีนมากๆเลยแหละอันนี้คือดูเผินๆดูเหมือนจะไม่แข็งแรงแต่ว่าจริงๆการทำงานของมันคือมันยึดแน่นพอสมควรแล้วใช่ไหมใช่ค่ะก็คือยึดเข้าไปในโครงสร้างของบันไดโอเคครับแล้วก็ส่วนของผนังโดยรอบเนี่ยก็คือเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวเหมือนกันอันนี้ก็ต้องการให้ follow หรือว่าต่อเนื่องมาจากภายนอกก็คือดีไซน์มาพร้อมกับตัวงานสถาปัตย์เลยว่าเราจะดึงเข้ามาสู่ตัวโถงให้มันดูแกรนด์มาด้วยกันทีนี้เราขึ้นมาในส่วนของชั้น3นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ master bedroom เมื่อกี้ที่พี่โป้งบอกนะค่ะตรงนี้พื้นก็มีการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับมีลวดลายด้วยใช่ครับให้มันมีความฟอร์มอลมากขึ้นก็เลยเลือกจาก compound wood ธรรมดาเนี่ยให้มาเป็นแพทเทิร์นซึ่งอันนี้เป็นแพทเทิร์นแวร์ซายค่ะเป็นลักษณะแบบเป็นการมีการสานกันนะใช่ค่ะก็ดูดีเทลที่น่าสนใจขึ้นนะครับแล้วก็เข้ามาส่วนของ master bedroom นี่ก็จะวางตัวอยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะใช่ค่ะ master bedroom ก็คือจะเป็นโลเคชันที่ดีที่สุดของบ้านก็คือจะมองเช็ควิวเมืองได้แล้วก็มีวิวทางสระว่ายน้ำของเราทางขวามือโอเคเข้ามาในห้องนี้พื้นก็เปลี่ยนแล้วอันนี้ปูเป็นแบบเชฟรอนนะก็คือยังดูฟอร์มัลอยู่แต่ว่าดูเหมือนสบายขึ้นแพทเทิร์นด้านหน้าค่ะแล้วก็เข้ามานี่เราเจอกับฟังก์ชันของ walk-in closet ก่อนเลยใช่อันนี้ก็คือดินแบ่ง space เป็นว่าเข้ามาจะเป็นโถงแต่งตัวที่อยู่ตรงข้ามกับตัว master bathroom ค่ะห้องน้ำใช่พอเราแต่งอาบน้ำอะไรเราก็เข้ามาใช้space ทาง walk-in closet ในการแต่งตัวได้เลยครับเรื่องของโทนสีนี่ก็เลือกเป็นเทาๆนะดูซอฟต์ใช่โทนสีก็คือตามโดยรวมของโซน master เนี่ยอยากให้เป็นสีประมาณโทปเป็นโทปที่ดูเหมือนอบอุ่นละมุนแต่ว่าก็เหมือนดูมีอะไรนิดนึงค่ะเวลาโดนแสงอะไรเงี้ยสีพวกนี้เขาจะเปลี่ยนตามแสงมันทำให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นครับในส่วนของwalk-in closet นี่คือพื้นที่ใหญ่เลยนะใช่ค่ะพื้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเป็นมาสเตอร์เลยครับแล้วก็ดีตรงที่มีเจาะช่องแสงตรงนั้นด้วยนะครับใช่ค่ะแล้วก็มีไอแลนด์ตรงกลางด้วยส่วนตรงนี้ก็เป็นชั้นวางใช่เป็นโชว์เชลฟ์ซึ่งจะแบบโชว์กระเป๋าหรือว่าโชว์
ของตกแต่งหรือว่าจริงๆแล้วก็เก็บของได้ด้วยค่ะเราจะมีฟังก์ชันตู้ต่างๆข้างในให้ค่อนข้างเยอะสำหรับของที่อาจจะแบบไม่สวยงามหรืออะไรเงี้ยใช้ได้จริงๆค่ะแต่ก็โชว์ให้พอเป็นมูดอะไรบรรยากาศโอเคเดี๋ยวให้ดีมพาเข้าไปดูส่วนของห้องน้ำต่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้างซ้ายมือเลยค่ะอันนี้เป็นมาสเตอร์บาร์รูมค่ะก็คือจริงๆใช่ด้วยสเปซของทางอาร์คิเต็กก็คือเขาจะดึงแสงจากภายนอกเข้ามาแล้วก็มีเทเรสให้แบบเหมือนมีมูดมีอารมณ์คือเข้ามาก็รู้สึกแบบแฮปปี้ที่จะใช้เวลาในห้องน้ำค่ะใช่ส่วนดีไซน์อินทีเรียก็คือเราก็ยังคงความลักชัวรี่ของภาพรวมของโครงการอยู่ก็คือมีการใช้กระเบื้องลายหินอ่อนค่ะแต่เพื่อว่าบ้านนี้อาจจะแบบลายหินอ่อนทั้งหมดหรือเปล่าเราก็มีการแบบเล่นแพทเทิร์นก็เป็นลายเพิ่มสีที่ตัดเข้ามาแต่ยังไม่ได้ดูดุมากค่ะก็จะมีบอร์เดอร์มีการใช้สแตนเลสในการดีไซน์ฝ้าให้เหมือนแบบสกายไลท์แต่ว่าเป็นแสงมอมไว้ให้ดูแบบเป็นมูดถ้าเกิดมาอาบในตอนกลางคืนดูวิวเมืองอาจจะเปิดแค่ไฟส่วนตัวนี้ได้ค่ะอันนี้อาจจะต้องจินตนาการตอนกลางคืนนะซึ่งก็แสงก็จะออกมาเป็นแบบวอมบรรยากาศดีแล้วก็ที่เราพอเห็นนะว่ามันมีไลติ้งที่ลงมาตรงอ่างใช่ค่ะส่วนตัวบาร์ทับก็เหมือนอยากให้เป็นสเกลเจอร์เราแบบอาบน้ำไปชิลไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แยกฟังก์ชันห้องเป็นห้องอาบน้ำชาวเวอร์ใช่แล้วก็เป็นห้องที่บางโสภภัณฑ์ใช่ค่ะอันนี้ก็มีฮิสเซนเทอร์ให้นะครับเรียบร้อยค่ะแล้วก็มีพวกการดีไซน์ของแอคเซสซอรี่ต่างๆค่ะพวกก๊อกต่างๆแล้วก็เหมือนดีไซน์ไปจนถึงว่ามันเป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะแล้วก็ตั้งใจเลือกให้มันเข้ากับบรรยากาศของห้องทั้งโคมไฟทั้งอุปกรณ์ชาวเวอร์เซตอะไรทั้งหมดค่ะเป็นซีรีส์เดียวกันจริงๆส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือการมี outdoor ตรงนี้นะใช่ค่ะแล้วก็มองออกไปเห็นวิวภายนอกแล้วก็จริงๆมันเป็นระเบียงที่เข้าจากส่วนของห้องนอนก็ได้ใช่ค่ะจะสามารถเข้าจากห้องนอนก็ได้แล้วก็หรือในวันที่เราไม่ต้องการเปิดเครื่องปรับอากาศเราก็เปิดโล่งทั้งหมดได้เลยครับถ้าเกิดต้องการ private space เราก็จะมีม่านตัว roller by ค่ะที่เวลาเราไม่อยากจะดูวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีบางวันที่เดี๋ยวโป๊เกินไปอะไรแบบนี้ค่ะใช่เดี๋ยวพอปิดม่านแล้วก็จะเห็นบรรยากาศของแสงชัดเจนขึ้นนะ lighting ซึ่ง lighting คือทางดีเบงก็เป็นคนคิดไปด้วยไหมครับใช่ค่ะเป็นดีไซน์ไปพร้อมงานออกแบบอินทีเรียค่ะแล้วก็อาจจะมีคอนซัลท์เป็นเหมือนซัพพลายเออร์ของงานไฟอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีปรึกษาว่าแบบถ้าเราใช้แสงประมาณนี้จะเป็นออกมายังไงค่ะเนี่ยเริ่มเห็นบรรยากาศมากขึ้นก็รู้สึกได้ถึงความโรแมนติกเนาะค่ะด้านบนที่บอกว่าเราจำลองเหมือนเป็นสกายไลท์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องนอนกันครับได้เลยค่ะนี่เป็นส่วนของ Master Bedroom ค่ะจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือแสงที่สวยมากค่ะแล้วก็ถึงแม้จะเป็นกระจกโล่งทั้งหมดแต่เราก็ยังรู้สึกถึงความ private ใช่คือเราสามารถอยู่ในห้องนอนนี้โดยไม่ต้องปิดผ้าม่านก็ได้เลยก็คือด้านนี้มันเป็นผนังของบ้านอีกหลังนึงใช่ซึ่งเป็นผนังทึบใช่ค่ะแล้วก็ส่วนดีไซน์โดยรวมอะค่ะก็คือยังคงเน้นให้เป็น simple แต่ว่ายัง elegant อยู่เพราะว่าเป็น master ค่ะก็มีการเพิ่มความแวววาวของตัว stainless แล้วก็เลือกวัสดุที่เป็นซิลในการกุเฮดบอร์ดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันให้ความซอฟต์ความโคซี่ขึ้นแต่ว่าไม่ได้รักษายากขนาดกับผ้าชนิดอื่นๆหัวเตียงนี่เป็นซิลผ้าไหมใช่ค่ะจริงๆชอบความละมุนของโทนสีมากๆเลยนะคือเรารู้สึกได้เลยว่างานสีต่างๆมันดูเนี๊ยบด้วยนะใช่ค่ะดูเนียนมากเลยเหมือนเป็นแบบเกรดที่แบบพรีเมียมใช่เนื่องจากทางเจ้าของบ้านนะคะจะค่อนข้างให้ความสำคัญในการเลือกตัวเฟอร์นิเจอร์ให้มีความเรียบร้อยของชิ้นงานดังนั้นก็เลยมีการนำเสนอแบบแบรนด์ที่ made in Italy อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พอออกมาเนี่ยชิ้นงานก็พอเราดีไซน์ไปพร้อมกับงานอินทีเรียทั้งหมดอะค่ะชิ้นงานก็เลยออกมาค่อนข้างเป็นไปในทางเดียวกันแล้วก็ยังเอฟเฟกต์ถึงความเนียบกริบเลยค่ะโ
อย่างตรงนั้นที่เป็นโต๊ะมุมโต๊ะทำงานนะ ใช่ มันก็ดูแบบแหม่เนียนน่าทำงานมาก แล้วก็จริงๆจะย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เห็นตั้งแต่ชั้นวางด้านหน้าตรงนั้นแล้วด้วย ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือ lighting ที่เมื่อกี้เห็นในห้องน้ำแล้วก็ต่อเนื่องมาตัวไฟมันน่ารักมากเลยดีไซน์มันอ่ะ ใช่ค่ะจะเป็นดีไซน์ของทางอังกฤษ ครับ ค่ะแล้วก็มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันแสงมันจะไม่แกรค่ะออกมามันจะเหมือนละมุนลงมาเลย แต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มความสว่างในเวลากลางคืนที่เราเปิดจะไม่ทำให้มันแบบเข้ามาแล้วฉึบฉับแบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรแล้วแสงก็ตัดชึบแบบเหมือนเฉียบไปเลยมันจะค่อยๆละมุน คือหมายถึงมันจะออโต้ความสว่างเองเหรอ ใช่ค่ะใช่ ก็เป็นไฟที่มันทำให้บ้านดูแบบดูดีขึ้นเลย แสงธรรมชาติอย่างที่ดีมบอกอ่ะก็เข้าจาก2ทางเลยนะ ใช่ค่ะ ก็ทำให้ห้องนี้มันดูสว่างเลยฝั่งนี้ก็มีเป็นระเบียงด้วยนะครับ ใช่ค่ะเป็นเทอร์เรสเล็กๆแต่ก็ออกไปใช้งานได้ค่ะ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็มองออกไปก็เห็นกรีนวอลแล้วก็ลงไปเห็นสระว่ายน้ำ ใช่ไปที่พูลเทอร์เรสข้างล่าง ครับโอเคครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ดีมพาขึ้นไปดูชั้น4ต่อ ได้ค่ะ ครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาชั้น4แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมี2ห้องนอนใช่ไหม ใช่ค่ะก็ ครับ จะมีอันนี้ห้องนอนทางขวามือจะเป็นห้องนอน1ที่เรียกไว้ ครับ ค่ะ ก็คือ โอ้โห อันนี้จะเข้ามาห้องน้ำก่อนเพราะ เจอ แต่ละ ห้อง ห้อง น้ำก่อนเลย แพนนิ่งเราจะให้เข้ามาเจอห้องน้ำก่อนค่ะ ครับ ส่วนห้องนี้ก็คือดีไซน์ให้มีคาแรคเตอร์มากขึ้น ก็คือพยายามเล่นแพทเทิร์น ครับ เหมือนให้ทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาเป็นเหมือนสไตลิสต์เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เลยเหมือนมีการเล่นแพทเทิร์นที่ดูป๊อปขึ้นมาจากการดีไซน์เพนนะคะ ส่วนผนังหินกระเบื้องลายหินอ่อนเนี่ยก็จะแบบเหมือนเลือกไว้อาราบัสคาโตที่แบบเป็นหินลายแรงๆเลยเหมือนกับเป็นผู้หญิงแต่งตัวแบบที่ใช้ห้องน้ำเนี้ยเรารู้สึกว่ามั่นใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ครับก็คือยังคงความเป็นแบบลายหินอ่อนอยู่ ใช่ แต่ว่าลายเยอะขึ้น ใช่ แล้วก็สี ค่ะ เข้มขึ้นอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างห้องนี้ก็มีความพิเศษเหมือนกันถึงแม้จะเป็นห้องนอนรองแต่ก็มีคอร์ดเล็กๆที่ทางอาร์คิเต็กเขาดีไซน์ให้เราไม่ต้องเปิดไฟเวลาใช้ห้องน้ำในตอนกลางวันเลยค่ะ ครับ ใช่ ซึ่งส่วนนี้ก็สำคัญนะเพราะมันได้แสงเข้ามาแล้วก็เปิดระบายอากาศได้ด้วย ได้เลยค่ะ จริงๆลายของกระเบื้องนี้มันก็คือเหมือนกับลายของพื้นไม้ที่อยู่ด้านนอกนะ ใช่ค่ะเป็น แต่ว่าอันนี้เราก็ ชฟรอน ขาวดำสลับกัน ใช่ค่ะส่วนตัวสุขภัณฑ์จากการที่ดีไซน์ของมาสเตอร์เป็นฟอร์มอลอันนี้ก็ดูโมเดิร์นขึ้นค่ะใช่จะดูเชฟก็ยังดูมีดีเทลอยู่ว่าแบบไม่ใช่อ่างอาบน้ำแบบปกตินะไม่ได้ฝังเราคือตั้งฟรีสแตนดิ้งแล้วก็ดูเชฟแบบคัดเนียบค่ะ ครับอ c เซสซอรี่พวกก๊อกเกิร์กต่างๆก็ ใช่ แตกต่างจากห้องมาสเตอร์เบดรูมเมื่อกี้ ใช่ค่ะก็ดูโมเดิร์นขึ้น ครับ ค่ะ ต่อเข้าไปด้านในห้องนอนต่อครับ ค่ะใน planning เราก็จะดีไซน์ว่าเข้าห้องน้ำทางขวาสำหรับอันนี้ก็จะมีพื้นที่เป็น space สำหรับตัว walk-in closet ค่ะ เหมือนตัวนี้เป็นwalk-in closet ใช่เหมือนจะ space ไม่ใหญ่แต่จริงๆแล้วได้ตู้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะถ้าจะเป็นคนที่มีของเยอะก็คงใช้ได้เพียงพอค่ะมีทางด้านนี้แล้วก็สามารถแต่งตัวแบบมีแสงธรรมชาติได้เหมือนกัน ครับเพราะว่าก็ใช้คอร์ดเดียวกันกับห้องน้ำ พื้นที่ต่อเนื่องมาจากทางห้องบาร์รูมค่ะอันนี้เข้ามาที่เบดรูมค่ะครับแบรนด์ก็จะมีความใกล้เคียงกับชั้น3เมื่อกี้นะ ใช่ ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนห้องนอนตรงนี้แหละเพียงแต่ฝั่งโน้นที่เป็นห้องน้ำก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งห้องนอนไป ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ระเบียงร่วมกัน ใช่ค่ะจะมีระเบียงทางนี้ร่วมกัน ส่วนของการดีไซน์ห้องนอนนี้อย่างที่ดีมบอกว่าก็คือเหมือนคิดเป็นธีมแบบเป็นดีไซเนอร์เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะก็คือเหมือนเราก็ยังคงคอนเซปต์ที่มันเรียบหรูอยู่ แต่ก็มีเล่นสีขึ้นมาบ้างมีพร็อพตกแต่งให้อาจจะไปเล่นที่คุชชั่นหรืออะไรให้เขาดูมีชีวิตชีวาในห้องมากขึ้นค่ะไม่ได้เรียบเกินไปแล้วก็มีโคมไฟมีอัพไบรท์มี
อะไรต่างๆเป็นของตกแต่งเพิ่มแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ยังคงความเนียบอยู่แต่ว่าเลือกสีที่แบบเข้มขึ้นมาอย่างที่เล่าให้แกฟังค่ะว่าให้มันป๊อปขึ้นมาจากห้องอื่นๆหน่อยแล้วก็ฟังก์ชันทั้งหมดคือเก็บของได้จริงทั้งหมดแล้วก็พอมันเนียบแล้วเนี่ยที่สำคัญที่เราคิดไว้ก็คือปลั๊กทีวีต่างๆจะแทบไม่เห็นไม่มาละเกะละกะเลยแบบนี้คือซ่อนเรียบร้อยมากซ่อนทั้งหมดค่ะจริงๆตัวดีเทลความเนียบของพวกบิลต์อินงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยนะทำให้งานภาพรวมมันดูแบบมันดูพิเศษขึ้นนะจากห้องนอนนี้เราออกมาตรงระเบียงนะครับดีมก็จะเห็นว่ามันก็เป็นเนี่ยระเบียงสามเหลี่ยมที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง2ห้องได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้มีต้นไม้จากชั้น3ด้วยนี่ไซใบสักสูงขึ้นไปถึงชั้น4เลยนะใช่ค่ะสร้างบรรยากาศร่มรื่นให้กับทั้ง2ห้องค่ะครับทีนี้ในห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กกว่าห้องเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับใช่ค่ะเป็นขนาดเหมือนคอมแพคเหมือนห้องไซส์สตูดิโอค่ะพี่แกการตกแต่งก็มีความแตกต่างนะเนี่ยตัวส่วนผนังก็จะใช้กระเบื้องที่เป็นหินสีเข้มสีดำส่วนสำหรับห้องนี้ค่ะเราใช้โทนสีที่เข้มขึ้นมาเหมือนตั้งใจจะให้เป็นคาแรคเตอร์ของแบบผู้ชายเท่ๆแต่ว่าก็ยังมีแบบชอบแต่งตัวมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตัวผนังเนี้ยจะเป็นผนังหินจริงๆใช่แล้วก็สร้างแพทเทิร์นเป็นบุ๊กแมททั้งสแลบค่ะใช่แล้วก็เชื่อมต่อไปจนถึงห้องน้ำห้องนี้ก็เลยใช้เป็นผนังใช่หินจริงๆค่ะแล้วก็เนื่องจากพื้นที่ห้องนี้ค่อนข้างเล็กเราก็เลยดีไซน์ตัวเซ็กซี่บาร์เพื่อให้เชื่อมต่อสเปซค่ะเหมือนเราเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าห้องนี้มันอึดอัดมากอย่างการที่เราเลือกบุ๊กแมทพวกนี้เรื่องของการเลือกลายต่างๆที่มันต่อกันเนี่ยมันมีความยากหรือมันมีเทคนิคอะไรพิเศษป่ะครับก็คือเราเลือกชนิดของหินที่เราอยากจะใช้ให้ได้ค่ะแล้วก็ไปบุกถึงโรงงานหินเลยว่าสแลบไหนที่เราจะมาถูกใจแล้วก็นำมาเหมือนมิลเลอร์กันโดยทำเป็นกราฟิกก่อนค่ะแล้วก็เหมือนจองสแลบหินแล้วก็มาติดตั้งใช่ก็เลยมีเหมือนคัสตอมเมดนิดนึงค่ะก็คือเหมือนต้องเลือกแล้วก็แบบทำมาร์กไว้เลยนะว่าแผ่นนี้จะติดตรงไหนใช่ค่ะซึ่งสุดท้ายการต่อลายมันแล้วแต่เราเลยอ่ะอย่างบางทีจะต่อให้มันเป็นเปียกปูนนี้ก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วแต่เราเลยว่าเราจะดีไซน์คาแรคเตอร์ห้องที่เราออกแบบเป็นแบบไหนอย่างนี้ดีมก็คือดีไซน์เป็นแบบเหมือนกากบาทนี่ใช่ไหมใช่อันนี้จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นเอาแนวแหลมเป็นสามเหลี่ยมค่ะขึ้นใช่ให้ดูเหมือนแบบบุคลิกผู้ชายแบบอะไรนิดนึงค่ะครับก็เป็นดีเทลในเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในที่เราเห็นแล้วก็อย่างผนังอีกฝั่งนึงนี่ก็อันนี้เป็นวัสดุอะไรครับตัวนี้คือตั้งใจให้เป็นวีเนียร์ค่ะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยการคอนโทรลสีของวีเนียร์เนี่ยมันจะค่อนข้างยากเราก็เลยใช้เป็นตัวลามิเนตซึ่งพอเวลาเราแบ่งแพทเทิร์นแล้วก็แบ่งร่องต่างๆมันจะทำให้ดูค่อนข้างเหมือนจริงเหมือนไม้จริงมากขึ้นแล้วก็คอนโทรลแพทเทิร์นสีอะไรต่างๆให้เข้ากับดีไซน์ได้ค่ะก็จะเห็นว่าผนังสองฝั่งก็เป็นโทนเข้มนะแต่ก็เป็นวัสดุที่แตกต่างกันนะครับก็ได้มิติที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะเหลือชั้น5นะซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นไปเจอกับพี่โป้งอีกทีนึงค่ะโอเคครับขอบคุณดีมากเลยครับหลังจากที่พอได้ดูบ้านหลังนี้แล้วครับพี่ก็ย้อนกลับไปตอนแรกที่พี่โป้งบอกผมว่าบ้านหลังนี้มันเป็นกึ่งแบบโปรเจกต์ทดลองเหมือนกันนะครับทีนี้พอหลังจากที่เราได้มาสร้างบ้านหลังนี้ที่มันเป็นแบบ vertical living แบบบ้านทรงสูงแนวตั้งแล้วเนี่ยครับมีอะไรที่พี่เรียนรู้หรือว่าแบบได้ค้นพบระหว่างทางบ้างก็มีอยู่2ประเด็นแล้วกันครับก็คือประเด็นแรกอย่างที่เล่าไปช่วงต้นนะครับเป็นเรื่องของโปรแกรมของบ้านใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเราดูบ้านที่อื่นหรือว่าบ้านของโครงการอื่นๆอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะเหมือนกับโอเคทำเป็นดับเบิลลิฟวิ่งหรือว่าห้องนอนอยู่ชั้นมาสเตอร์อยู่ชั้นบนสุดหรืออะไรแบบนี้ครับแต่ว่าในของบ้านหลังนี้ที่เราก็คุยกับเจ้าของโครงการแล้วเขาก็โอเคให้โจทย์เรามาให้ความต้องการอะไรเรามาแล้วก็คุยกันว่าเราอาจจะไม่ต้องทำเหมือนกับ
บ้านอื่นๆหรือว่าเป็นเทมเพลตที่ว่าถ้าเป็นลักษณะของบ้านในวันนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นการตัดสินใจเรื่องโอเคเราไม่เอาดับเบิลสเปซอย่างเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยนมาทำเป็นชั้น2ทั้งชั้นสูงพิเศษแทนหรือว่ามาสเตอร์เบดรูมเนี่ยอยู่ชั้น2เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สระว่ายน้ำก็ต้องอยู่ชั้นเดียวกับลิฟวิ่งอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะถ้าพูดกับเทียบกับข้อดีข้อเสียมันก็ต้องมีของทั้ง2อย่างอยู่แล้วแบบที่ทำกันทั่วไปแล้วก็แบบที่เราเลือกอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนแรกเลยมั่นใจขนาดไหนเนี่ยมันก็ย่อมต้องไม่มั่นใจอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เนื่องจากว่าเราคุยกับเจ้าของโครงการค่อนข้างจะลึกกันอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วเจ้าของโครงการเขาถูกใจชอบใจแล้วก็เราดูบรรยากาศโดยรวมแล้วก็มันก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกแบบอะไรอาจจะไม่ต้องเหมือนกับว่าพยายามต้อง follow ว่าถ้ามันเป็นโจทย์แบบนี้เราจะต้องทำให้ได้แบบนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะคิดต่างออกไปเพื่อให้มันตรงตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นโจทย์ใหม่ๆคำตอบใหม่ๆที่เราก็ค้นพบเหมือนกันกับประเด็นที่2ก็คือเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าการทำ vertical living อย่างเงี้ยก็มักจะต้องไปหาลูกเล่นด้านการเอากรีนเข้ามาแทรกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็หลังนี้มันก็เป็นอีกแบบนึงที่เราก็ลองทดลองดูว่าเป็นแบบนี้ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นอย่างที่อื่นอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าตัวของผมเองก็ยังไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ทำออกมาแล้วมันก็เวทแล้วข้อดีข้อเสียของการเสียสเปซไปเพื่อให้มันเป็นกรีนขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคในฐานะคนออกแบบนะครับเจ้าของบ้านก็เหมือนกันเขาก็ชอบใจก็เลยรู้สึกว่าโอเค2อย่างนี้มันก็จะเป็นการทดลองที่เราค่อนข้างโอเคกับมันครับสุดท้ายแล้วมันไม่จำเป็นว่าอะไรที่มันเคยติดหัวหรือติดตาเรามาว่านั่งเล่นต้องเป็นดับเบิลวอลลุ่มนะมันต้องอยู่เชื่อมกับตรงนี้เปิดเข้ามาชั้น1ต้องเจอนู่นนี่จริงๆสุดท้ายมันสามารถเปลี่ยนได้หมดอยู่ที่รูปแบบการใช้ชีวิตของเราจริงๆใช่ครับและในมุมมองของพี่โป้งเองที่เป็นสถาปนิกเนี่ยก็จะมีคำถามที่ผมก็จะถามปิดรายการตลอดก็คือสิ่งที่พี่ให้ความสำคัญเวลาพี่ออกแบบบ้านหรือสถาปัตยกรรมหลังเนี่ยคืออะไรก็อันนี้พูดในฐานะสถาปนิกที่ทำงานบ้านพักอาศัยเป็นหลักนะครับเป็นบ้านพักอาศัยแบบส่วนตัวด้วยไม่ใช่เป็นงานเหมือนกับว่าที่พักอาศัยรวมเช่นคอนโดมิเนียมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประเด็นสำคัญก็คือพี่คิดว่าสำหรับบ้านมันก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของความอยู่สบายนะครับแต่อยู่สบายสำหรับพี่ก็จะแยกเป็น2ประเด็นนะครับก็คือ1ประเด็นเรื่องอยู่สบายก็คือแสงดีลมถ่ายเทดีนะครับวิวดีนะครับสเปซครบถ้วนกว้างขวางใช้สอยได้ดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปลักษณ์สถาปัตยกรรมตกแต่งภายในดูแล้วสวยงามน่าสนใจโดดเด่นอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่สบายในลักษณะหนึ่งนะครับแต่อยู่สบายอันที่2เนี่ยมันก็คือความสบายใจในการอยู่ระยะยาวนะครับก็คือเรื่องของการดูแลรักษามันก็คือเราก็อาจจะต้องออกแบบให้มันเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีเทลดีไซน์หรือว่าแม้แต่เรื่องของการวางสเปซอะไรเนี่ยเพื่อให้เขาไม่ต้องเป็นภาระในการที่ว่าโอเคมันบ้านนี้มันดูแลรักษายากจังอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งเรื่องการใช้วัสดุอะไรต่างๆครับก็จะเป็นอยู่สบายประเด็นเนี้ยที่คิดว่ามันก็สำคัญพอๆกันนะครับกับเรื่องแรกนะครับผมก็ถือว่าคิดเผื่อการใช้ชีวิตไปในระยะยาวๆเลยนะครับไม่ได้ว่ามันโอเคแค่เฉพาะในช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้นใช่โอเคเลยครับพี่เดี๋ยวมีโอกาสก็น่าจะได้สัมภาษณ์งานอื่นๆของพี่โป้งอีกนะครับถ้าเกิดมีครับยินดีครับ